อ้พวกชาวบ้านปากดีก็พูดกันมั่วไปเรื่อยเปื่อยเชื่อถือไม่ได้หรอกแน่จริงก็โผล่หัวออกมาสิวะผีมันจะแน่ขนาดนี้เชียวหรือถ้าแน่จริงก็ออกมาสิวะเดี๋ยวข้าจะปล้ำเอาซะเลย ไม่ได้วันนั้นจะบอกแล้วจะต้องทำให้ได้ ณลำธารสายเล็กที่ตัดผ่านป่าลึกมีเพียงสะพานไม้เก่าๆที่เกิดจากต้นไม้ใหญ่ล้มพาดขวางลำธารตามธรรมชาติชาวบ้านใช้สัญจรไปมาเพื่อไปหาของป่าทว่าพักหลังมานี้บรรยากาศรอบลำธารกลับเปลี่ยนไปจนน่าขนลุกเมื่อจู่ๆชาวบ้านต่างพบเห็นหุ่นไม้ประหลาดเป็นท่อนไม้แห้งยาวๆที่ส่วนหัวถูกมัดด้วยเส้นผมคนจริงๆและสวมเสื้อผ้าเก่าขาดรุ่งริ่งวางทิ้งไว้ตามพื้นวันหนึ่งในยามที่แสงตะวันเริ่มลับฟ้าโต้งกับสือสองเพื่อนสีประจำหมู่บ้านเดินสะพายปืนแก๊ปคนละกระบอกเดินเข้ามาถึงบริเวณทาน้ำแห่งนั้นสายตาของทั้งคู่ประทะเข้ากับตุ๊กตาหุ่นไม้ที่วางพิงต้นไม้อยู่สภาพของมันดูราวกับมีชีวิตเส้นผมสลวยนั้นพลิ้วไหวไปตามลม ไอ้เสือเอ็งดูนั่นสินั่นมันเส้นผมคนไม่ใช่หรือข้าว่าที่นี่มันชักจะแปลกๆแล้วอะรีบไปกันเถอะคนหัวข้าลุกไปหมดแล้วอะปัดโถเอ็งจะกลัวไปทำไมวะไอ้ต้งข้าว่าไม่ใช่อาถรรพ์อะไรหรอกคงเป็นพวกเด็กซนในหมู่บ้านแอบนี้มาเล่นกันมากกว่าไอ้พวกชาวบ้านปากดีก็พูดกันมั่วไปเรื่อยเปื่อยเชื่อถือไม่ได้หรอกแน่จริงก็โผล่หัวออกมาสิวะทันใดนั้นก้อนหินปริศนาถูกปาออกมาจากพุ่มไม้ฝั่งตรงข้ามตกกระแทกน้ำเสียงดังสนั่น เฮ้ยใครขว้างมาน่ะหรือว่าจะเป็นผีนางน้อยที่ชาวบ้านเขาลือกันน่ะปัดโถมันจะใช่จริงหรือผีมันจะแน่ขนาดนี้เชียวหรือถ้าแน่จริงก็ออกมาสิวะเดี๋ยวข้าจะปล้ำเอาซะเลย สิ้นเสียงคำท้าทายพุ่มไม้ตรงหน้ากลับสั่นไหวรุนแรงราวกับบางสิ่งกำลังโกรธจัดสือไม่รอช้าเล็งปืนไปยังต้นเสียงและเหนี่ยวไกปืนทันทีเสียงปืนก้องกังวานควันปืนลอยขโมงอวนไปทั่วพุ่มไม้นั้นนิ่งสนิทไปทันที โอ้ยไม่แน่จริงนี่วะนึกว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวเงียบกริบเลยกลับกันเถอะไอ้โต้งเสียเวลาข้าจริงหลายวันผ่านไปข่าวลือเรื่องผีนางน้อยยังคงหนาหูในหมู่บ้านแต่สำหรับสื่อแล้วคำเตือนเหล่านั้นเป็นเพียงลมปากที่ไร้สาระวันนี้เขาแบกขวานเข้าป่ามาเพียงลำพังเพื่อตัดฟืนตามปกติ
เสียงขวานสับเนื้อไม้ดังก้องไปทั่วทั้งป่าที่เงียบสงัด กระทั่งตะวันเริ่มตกดินเสือปาดเหงื่อแล้วแบกขวานขึ้นบ่าเตรียมตัวกลับบ้านทว่ายิ่งเดินเขากับยิ่งรู้สึกแปลกประหลาดทางเดินที่คุ้นเคยกลับดูยาวไกลไร้ที่สิ้นสุดไม่ว่าจะเดินไปทางทิศใดทิวทัศน์รอบกายก็ดูเหมือนราวกับเขากำลังเดินวนอยู่ในอ่างและสิ่งที่ทำให้เสือเริ่มหัวเสียคือทุกครั้งที่เขาเดินผ่านพุ่มไม้หรือชะง่อนหินเขาก็จะพบเห็นหุ่นไม้ผมคนวางทิ้งตามจุดต่างๆบ้างก็ห้อยตรงเตงอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัวบ้างก็นั่งพิงโคนไม้จ้องมองเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าไอ้เวนตะไลที่ไหนมันเอาขยะพวกนี้มาทิ้งไว้วะทางออกมันอยู่ทางไหนกันแน่วะเดินวนอยู่ได้ เดินวนเวียนอยู่นานจนตะวันใกล้ลับขอบฟ้าความเหนื่อยล้าเริ่มเกาะกินขาเสือถอนหายใจเฮือกใหญ่ตัดสินใจนั่งพิงโคนไม้อย่างหมดแรงเพื่อพักเหนื่อย พักก่อนเถอะวะเดี๋ยวค่อยหาทางออกใหม่แม่งเอ้ยวันนี้มันวันซวยอะไรวะเนี่ย เสือยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดปากสายตาเหม่อมองไปข้างหน้าอย่างเซ็งๆทันใดนั้นหางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นร่างหนึ่งยืนห่างออกไปไม่ไกลนักเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆสวมเสื้อผ้าเก่าขาดมอมแมมผมยาวยืนหันหลังให้ เฮ้ยลูกเต้าเราใครวะมายืนทำซากอะไรตรงนี้เดี๋ยวไม้ก็ล้มทับหัวตายห่าหรอกกลับไป เด็กน้อยค่อยๆหันหน้ามาใบหน้าขาวซีดไร้แววตาจ้องมองเสือเขม็ง เสือวันนั้นเจ้าพูดเองนะ ว่าจะจับข้าทำเมียวันนี้ข้ามาให้ที่สมใจแล้ว มาสิ มาร่วมรักกับข้า เสือชะงึกกึกความทรงจำเมื่อวันก่อนย้อนกลับมาแม้ใจจะเริ่มหวั่นแต่ด้วยความปากดีเขาจึงทำใจดีสู้เสือ โธ่เฮ้ยตัวกระเปียกเดียวข้าไม่ทำเจ้าหรอกเดี๋ยวเจ้าก็ตายพอดีกลับบ้านไปเจ้ามันได้เกินไปข้าไม่ทำหรอกพูดจบเสือก็สะบัดหน้าหันหลังกลับแต่ทว่าเบื้องหน้าของเขากลับปรากฏร่างของหญิงสาวนางหนึ่งยืนขวางทางอยู่นางสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งผิวซีดเผือดเหมือนศพรูปร่างสูงใหญ่เป็นสาวเต็มตัวไม่ใช่เด็กน้อยคนเมื่อกี้อีกต่อไป ตอนนี้ข้าโตเป็นสาวแล้ว พร้อมจะร่วมรักกับข้าแล้วหรือยัง เข้ามาสิ วันนั้นเจ้ายังกล้านักนี่ เสือผงะถอยหลังขวานในมือสั่นระริกเหงื่อกายเริ่มแตกพลักแต่สภาพเองเป็นแบบนี้ข้าอายผีสางเทวดาข้าไม่ร่วมรักกับผีอย่างเองหรอกนะเสือตัดสินใจหันหลังกลับอีกครั้งเพื่อจะวิ่งหนีไปอีกทางแต่เขาก็ต้องเบรกตัวโกลงภาพตรงหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้งคราวนี้นางไม่ได้เป็นศพน่ากลัวแต่กลับกลายเป็นหญิงสาวที่สวยสะพรั่งใบหน้างดงามหยาดเยิ้มส่งสายตาเชิญชวนหวานเชื่อม พี่สือจ๋า
วันนั้นพี่บอกเองว่าจะร่วมรักกับข้าไม่ใช่หรือ ข้าตามใจเจ้าทุกอย่างแล้ว งามพร้อมเพื่อเจ้าแล้ว เข้ามาสิ ข้าขอโทษ วันนั้นข้าปากพล่อยข้าพูดลบหลู่ไม่ให้เกียรติเจ้า ยกโทษให้ข้าด้วยเถิดแม่นาง ปล่อยข้ากลับไปเถิดนะ ข้ากลัวแล้วอะ ไม่ได้ วันนั้นเจ้าบอกแล้ว เจ้าต้องทำให้ได้ ก็ได้อะงั้นเจ้าหลับตาก่อนข้าถึงจะร่วมรักกับเจ้าอะ ผีนางน้อยในร่างสาวงาม ได้ยินดังนั้นก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ยอมหลับตาพริ้มรอรับสัมผัสจากชายหนุ่ม สือขบกรามแน่น แววตาเปลี่ยนจากแข็งกล้าว เขาเงื้อขวานในมือสุดแขน แล้วสับลงกลางศีรษะนางเต็มแรง ร่างงามระหงพันบิดเบี้ยวกลับกลายเป็นร่างจริงอันน่าสยดสยอง ไอ้เสือเจ้ากล้านัก เจ้ายังกล้าทำร้ายข้าอีกเหรอ สือไม่รอฟังคำด่าทอ เขากระชากขวานออก แล้วเหวี่ยงฟันซ้ำเข้าไปที่ลำคอของมันสุดแรงเกิด ศีรษะที่เต็มไปด้วยผมยาวรุงรัง ขาดกระเด็นร่วงตุบลงกับพื้น ทันใดนั้นป่าทั้งป่าก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นพุ่มไม้รอบทิศทางไหวโยกอย่างรุนแรง เสียงโหยหวนหวีดหวิวดังระงมไปทั่วสารทิศราวกับฝูงผีนางน้อยนับร้อยนับพันกำลังโกรธแค้นและพุ่งตรงมาหาเขา สือมือสั่นเทิมขณะนั้นเขาคว้ามีดเดินป่าที่เหน็บเอวออกมาถือกระชับแน่น ใครหน้าไหนกล้าก็เข้ามาสิ เดี๋ยวข้าจะฟันให้หัวขาดกระจุยแบบตัวนี้ให้ดู เพื่อยืนยันคำขู่สือปรีเข้าไปที่ศพไร้หัว ใช้มีดฟันเข้าไปที่ข้อต่อทั้งสองข้างอย่างบ้าคลั่งเขาตัดเส้นเอ็นจนแขนขาดกระจุย เห็นหรือเปล่า ใครยังกล้าเข้ามาอีกข้าจะฟันแขนขาให้ขาดให้หมด ให้เดินไม่ได้เลยคอยดู สือตะโกนข่มขวัญสุดเสียง ทั้งที่ในใจนั้นหวาดกลัวแทบขาดใจ เขาค่อยๆก้าวถอยหลังอย่างระวังตัว มีดยังคงแกว่งไกวไปมาเพื่อป้องกันภัย อย่าตามมานะเว้ย ใครตามข้ามาข้าจะสับให้เละข้าจะฟันให้เฮี้ยน เสียงคำรามของสือดูเหมือนจะได้ผล เสียงหวีดหวิวและพุ่มไม้ที่สั่นไหวค่อยๆสงบลง เหล่าวิญญาณร้ายต่างพากันหวาดเกรงในความบ้าบินของมนุษย์ผู้นี้ สืออาศัยจังหวะนั้นหันหลังวิ่งสุดฝีเท้า ปากก็ยังตะโกนด่าทอข่มขวัญผีสางไปตลอดทาง จนในที่สุดเขาก็วิ่งกระหืดกระหอบทะลุชายป่าออกมาเห็นแสงไฟของหมู่บ้าน รอดพ้นเงื้อมือมรณะมาได้ราวปาฏิหาริย์